สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบการกินไฟของหลอดฟิลิปตัวธรรมดาก็คือฟลูออเรสเซนต์กับตัวหลอด LED 12 วัตต์ตัวฟลูออเรสเซนต์24 วัตต์นะครับเดี๋ยวทดลองดูเลยนะครับฟลูออเรสเซนต์ตัวนี้กินไฟอยู่ที่ 24 วัตต์เดี๋ยวรอสักครู่นะครับมันความร้อนมันถึงมันจะวิ่งจนถึงนะครับเปรียบเทียบกับหลอด LED ที่กินไฟ 10.5 วัตต์ลองดูเปรียบเทียบในเรื่องของแสงสว่างทั้งสองแบบนะครับ24 วัตต์ธรรมดา 10.5 วัตต์หลอด LED แสงสว่างจะแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับความหมายของการเปรียบเทียบนี้จะแสดงให้รู้ว่าแสงสว่างที่ใกล้เคียงกันแต่การกินไฟตัว LED กินน้อยกว่าครึ่งหนึ่งแสดงว่าค่าไฟคุณจะลดลงครึ่งหนึ่งต่อหลอดที่ใช้งานนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปผมจะมาทำให้ดูว่าค่าแสงสว่างมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ